มาดูเขาขุดคลองกันนะคะตอนเย็นแดดร่มลมตกค่ะฮะเดินดีๆลูกเดินไปทางนี้อย่าไปแค่ตรงนั้นลูกเรืออะไรนะเรืออะไรนะเรืออะไรคะเอาเดินไปเดินไปเอ้ยสะดุดอะไรอย่างสะดุดยางเดินมานี่เดินมาทางนี้เลยกาเหนื่อยเหรอเออไปถ่ายรูปกันมาเร็วมาเร็วน้องมาทางนี้นี่ลงมานี่เราว่างข้างเดินมานี่เลยวิ่งเอาวิ่งไปหาจ้ากับบังเลยเฮ้ยขึ้นไปอึ๊บเลยระบงถึงแล้ว